สวัสดีครับคิมกลับมาอีกครั้งนะครับกับช่วงไทยบิดรีวิวยางนะครับวันนี้นะครับคิมก็อยากจะมาเอาใจเพื่อนๆสำหรับรถกระบะกับรถ SUV นะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยคิมรีวิวยางกลุ่มประเภทนี้ไปบ่อยแล้วแต่ว่าจะเป็นยางราคาแบบแบรนด์บนราคาค่อนข้างสูงใช่ไหมครับก็เลยคิดว่าในสภาพเศรษฐกิจประมาณนี้สถานการณ์ไม่ค่อยสู้ดีนักทุกคนเนี่ยค่อนข้างมีบัดเจ็ตที่ค่อนข้างต้องคอนโทรลมากๆเราก็เลยอยากจะมาแนะนำสินค้าหนึ่งที่รู้สึกว่าเฮ้ยคุณภาพโอเคสมรรถนะดีแล้วก็ราคาย่อมเยานะครับก็วันนี้เลยครับยางเนี้ยยี่ห้อ Maxxis เพื่อนๆเนี่ยอาจจะรู้จักกันอยู่แล้วเพราะว่าอยู่ในตลาดประเทศไทยเนี่ยมาค่อนข้างนานแล้วแต่ว่าเพื่อนๆอาจจะไม่รู้ว่าจริงๆ Maxxis ที่ยางผลิตในไทยเนี่ยมันมีเทคโนโลยีอะไรบ้างนะครับที่เขาใส่ลงไปในยาง Maxxis นะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นยางกระบะยางรถ SUV นะครับผมก็เป็นรุ่น Maxxis HT 770นะครับ Maxxis HT 770รุ่นนี้เนี่ยจริงๆก็เหมาะสำหรับกับกระบะ SUV ก็มียางตั้งแต่ไซส์225 70 15นะครับแล้วก็ไซส์ตลาดอย่าง 245 70 16 265 70 16 265 657นะครับแล้วก็ขึ้นไปถึง265 60 18นะครับแต่ว่าป๊อปเนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วเนาะอย่าง225 70 15นะครับขึ้นไปถึงจนขอบ18นะครับพวกนี้มีหมดก็เป็นกลุ่มรถอย่าง Toyota Hilux Highlander นะครับตัวยกสูงหรือว่าจะเป็นอย่าง Mil X Mil 7นะครับหรือว่าจะเป็น Fortuner นะครับที่ใส่ยางไซส์นี้ Maxxis HT 770รุ่นนี้เนี่ยก็รองรับในกลุ่มกระบะ SUV ทั้งหมดในกลุ่มที่ผมบอกไปนะครับผมสามารถใช้งานได้ทั้งหลังถนนแล้วก็นอกถนนแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ของนอกถนนน่ะอาจจะไม่ได้บ้างเหมือนยาง AT ทั่วๆไปนะครับสมมุติว่าเทียบกันก็คือยางบนหลังถนน 90% แล้วก็นอกถนนสัก 10% ตัวนี้ยางตัวนี้ก็เอาอยู่แต่ถ้าเพื่อนๆเข้ามาสังเกตดูใกล้ๆเนี่ยลักษณะดอกยางเนี่ยจะเป็นลายดอกก้อนๆเกือบจะเป็น AT แล้วแต่ว่าตัวนี้ยังเป็น HT อยู่ค่อนข้างแข็งแรงอยู่นะครับเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับกับเทคโนโลยีหลักๆที่ Maxxis HT 770เนี่ยมีนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยเราก็ต้องมาเรื่องโฟกัสแน่นอนแหละครับเรื่องการยึดเกาะถนนใช่ไหมครับถึงราคามันจะย่อมเยานะครับแต่เทคโนโลยีเรื่องการเกาะเนี่ยต้องห้ามพลาดต้องหนีไม่พ้นเรื่องนี้นะครับอย่างแรกเลยเนี่ย Maxxis HT 770รุ่นนี้เนี่ยทำบริเวณไหล่ยางเนี่ยให้มันตั้งฉากเพิ่มมากยิ่งขึ้นการที่ยางเนี่ยมันตั้งฉากเพิ่มมากยิ่งขึ้นเนี่ยมันส่งผลทำให้การถ่ายเทน้ำหนักเนี่ยทำได้ดีขึ้นทางหน้าครับก็คือมีผิวสัมผัสได้เต็มหน้ากับพื้นถนนมากยิ่งขึ้นแน่นอนครับถ้ายิ่งมีผิวสัมผัสเยอะเท่าไหร่แปลว่าการเกาะถนนจะดีขึ้นและที่แน่นอนครับการถ่ายเทน้ำหนักทำได้เต็มหน้าอายุการใช้งานก็เพิ่มมากขึ้นเพราะว่าการสึกของยางเนี่ยก็จะสึกได้ทั่วทั้งหน้าไม่ได้สึกเฉพาะบริเวณตรงกลางอย่างเดียวนะครับเทคโนโลยีที่2ก็คือ Duo Group นะครับถ้าเพื่อนๆมาสังเกตใกล้ๆเนี่ยร่องดอกยางเนี่ยโดยปกติทั่วๆไปเนี่ยจะเป็นร่องดอกยางตรงใช่ไหมครับแต่ว่า Maxxis HT 770รุ่นนี้เนี่ยเขาออกแบบร่องดอกยางออกมาให้เป็น Duo Group ก็คือมีร่องดอกยางแบบเป็นแบบคู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการไหลผ่านของน้ำเนี่ยจะทำได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นเวลาเพื่อนๆขับผ่านแอ่งน้ำเนี่ยน้ำไหลผ่านได้ดีใช่ไหมครับหน้าสัมผัสยางก็สามารถสัมผัสกับพื้นถนนได้ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยอัตราการเหินน้ำเนี่ยคิดว่าก็เป็นส่วนหนึ่งสำคัญสำหรับยางเส้นหนึ่งเพราะว่าเราใช้หลากหลายรูปแบบใช่ไหมครับเราเจอน้ำรถก็ต้องไม่เหินน้ำเพราะว่าการเหินน้ำเนี่ยข้อสำคัญที่สุดเลยเนี่ยถ้าเหินน้ำปุ๊บรถเนี่ยจะเสียหลักทันทีเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ายาง HT 770รุ่นนี้เนี่ยโฟกัสเรื่องการระบายน้ำออกจากหน้ายางเนี่ยก็แปลว่าการรีดน้ำเนี่ยก็จะทำได้ดีนะครับส่วนเทคโนโลยีสุดท้ายของ Maxxis HT 770รุ่นนี้ที่คิมอยากจะมานำเสนอก็คือเรื่องของลายดอกยางครับลายดอกยางเนี่ยก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เสียงมันดังใช่ไหมครับผมด้วยเทคโนโลยีของ Maxxis HT 770รุ่นนี้เนี่ยก็เพิ่มเรื่องการออกแบบลายดอกยางเนี่ยให้เป็น multi pitch โดยเฉพาะเนี่ยยางกระบะยางรถ SUV ที่เป็นดอก HT เนี่ยโดยปกติเนี่ยเสียงจะไม่ได้เงียบอยู่แล้วนะครับแต่ว่าตัวนี้เขาพยายามที่จะออกแบบออกมาเพื่อให้ลดเสียงลงมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็น3เทคโนโลยีหลักๆนะครับผมที่ Maxxis HT 770เนี่ยทำขึ้นมานะครับส่วนต่อมานะครับก็เป็นฟีเจอร์ที่ต่อท้ายจากเทคโนโลยีมานะครับเพื่อนๆเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะชอบลายตัวอักษรสีขาวใช่ไหมครับ Maxxis HT 770รุ่นนี้เนี่ยในบางไซส์เนี่ยก็จะมีตัวอักษรสีขาวเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยสามารถเช็คกันได้ว่าไซส์ไหนมีตัวสีขาวตัวไหนไซส์ไหนไม่มีสีขาวแต่ว่าไซส์หลักๆอย่าง265 657 265 70 16พวกนี้เป็นตัวอักษรสีขาวเพื่อนๆที่ใส่ยางกระบะสายลุยๆเนี่ยเท่ๆหน่อยสวยๆหน่อยแน่นอนครับมีสีขาวแต่เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับเปลี่ยนยางใหม่ทำไมตัวอักษรเป็นสีฟ้าพวกนี้มันเป็นแค่ตัวเคลือบครับเดี๋ยวพอใช้ไปทำความสะอาดไปถูๆไปครับตัวอักษรสีฟ้าพวกนี้ก็จะกลายเป็นสีขาวมาสวยงามครับต่อมาก็พูดถึงเรื่อง EU Label และเทคโนโลยีที่ออกมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยของ Maxxis HT 770เนี่ยมันพอมาผ่านกระบวนการวิเคราะห์ออกมาแล้วเนี่ยเข้าห้องแลบแล้วเนี่ยมันเป็นไปตามนั้นจริงไหมเรามาเริ่มกันที่ข้อแรกกันเลยก็คือเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะครับก็ถือว่าทำได้ไม่น่าเกลียดนะครับไม่ได้ประหยัดน้ำมันมากนะครับตัวเรื่องประหยัดน้ำมันนะครับอยู่ที่เกรด E ครับไม่ได้แย่เลยนะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เกณฑ์กลางๆค่อนไปทางดีด้วยซ้ำเพราะว่าเกรด A ถึง G เนี่ยส่วนต่างอยู่ 7.5% ในการกินน้ำมันใช่ไหมครับตัวนี้อยู่ในเรทกลางๆนะครับแต่ว่าราคาเนี่ยค่อนข้างย่อมเยาวมากส่วนต่อมานะครับในส่วนของเรื่อง
ระยะเบรกบนถนนเปียกอันนี้เป็นส่วนที่คิมคิดว่าเฮ้ยเพื่อนๆน่าโฟกัสกันเพราะว่าเวลาเราเบรกมันอาจจะเกิดอันตรายได้ถ้ารถถลายไปใช่ไหมครับตัวนี้เนี่ยถ้าอยู่เกรด C เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่ายางไทยยางที่ผลิตในไทยเนี่ยยี่ห้อ Maxxis เนี่ยที่ใส่เทคโนโลยีเรื่องระบายน้ำออกจากหน้ายางได้เร็วเนี่ยถามว่าปกติถ้ายางราคาถูกการแบบระบายน้ำหรือว่าการเบรกบนถนนเปียกมันต้องได้เกรดแบบไม่ดีใช่ไหมครับแต่ตัวนี้ได้เกรด C เทียบเท่ากับแบรนด์แบบระดับกลางๆเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นคีย์อีกคีย์นึงเพื่อนๆเนี่ยสามารถมั่นใจได้เลยถ้าเราเลือกใช้ยาง Maxxis HT770 รุ่นนี้เนี่ยการกอดถนนทำได้ดีแน่นอนครับส่วนสุดท้ายเรื่องเสียงอันนี้คิมว่ามันเป็นเรื่องของเนื้อยางด้วยแล้วก็เรื่องของนวัตกรรมต่างๆครับที่ทำให้เสียงเนี่ยค่าสแตนดาร์ดเนี่ยอยู่ที่3ขีดเต็มเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ใน3ขีดคิมว่าในยางกระบะหรือว่ายางรถ SUV ที่เป็นดอก HT สไตล์นี้นะครับถือว่า3ขีดก็ถือว่าโอเคผ่านกับราคาที่ย่อมเยานะครับผมส่วนสุดท้ายก็มาถึงส่วนของรีวิว by Thai Bit นะครับผมว่าณปัจจุบันยางกระบะยาง SUV ตอนนี้มีให้เลือกค่อนข้างเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็มีราคาตั้งแต่แพงมากแพงระดับกลางแล้วก็ยางราคาประหยัดซึ่งถามว่าณสถานการณ์ปัจจุบันเศรษฐกิจไม่ดีอย่างเงี้ยทุกคนก็อยากจะเลือกใช้ยางราคาประหยัดแต่ว่าขอคุณภาพเกรดกลางๆก็ดีแล้วใช่ไหมครับคิมก็เลยอยากจะแนะนำว่าMaxxis HT770 รุ่นนี้เนี่ยเรื่องแรกเลยตอบโจทย์แน่นอนเรื่องการก่อถนนอยู่ในเกณฑ์กลางเพื่อนๆเนี่ยใช้งานในเมืองหรือว่าไม่ได้ขับเร็วมาก Maxxis HT770 ตอบโจทย์นะครับส่วนข้อที่2ที่เพื่อนๆน่าจะกังวลกันก็เรื่องของคุณภาพยางราคาถูกอย่างเงี้ยคุณภาพมาตรฐานมันจะได้ไหมมันจะบวมไหมหรือว่ามันจะมีปัญหาเรื่องการแบบสั่นผิดปกติไหมนะครับจากที่ทางเราเนี่ยได้ลองเทสแล้วก็ลองจำหน่ายมาเป็นระยะเวลานานแล้วก็ Maxxis ก็อยู่ในตลาดมานานแล้วเนี่ยปัญหาเรื่องการบวมเนี่ยถ้าใช้งานทั่วๆไปเนี่ยแทบไม่เจอเลยต้องบอกเลยว่าไม่เจอเลยดีกว่าแต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยไปใช้งานบรรทุกหนักๆหรือว่าโอเวอร์โหลดจริงๆแล้วเติมลมเยอะๆอันเนี้ยผมมีเจอบ้างนะครับแต่ว่าถ้าใช้งานทั่วไปตัวนี้ไม่เคยเจอเลยเรื่องอาการบวมเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆแน่นอนแล้วครับ1ได้เรื่องของการก่อถนนที่ดี2มาตรฐานที่ดีนะครับข้อที่3เนี่ยที่คิมอยากพูดถึงก็คือเรื่องราคา Maxxis HT770 เนี่ยเป็นยางที่ราคาประหยัดพูดง่ายๆเลยก็คือถ้าซื้อยางแบรนด์บนเส้นหนึ่งได้ยาง Maxxis 2 เส้นแต่ว่าเพื่อนๆอาจจะต้องเข้าใจกันนิดนึงนะครับยางราคาประหยัดเนี่ยข้อหนึ่งที่มันอาจจะผลเสียนิดนึงก็คือเรื่องดอกยางเนี่ยอาจจะแข็งเร็วซึ่งอาจจะทำให้รอบเปลี่ยนเนี่ยมันจะเร็วขึ้นนิดนึงถ้าเพื่อนๆใช้ยางแบรนด์บนเนี่ยรอบเปลี่ยนอาจจะประมาณ 3-4 ปีใช่ไหมครับแต่ว่า Maxxis เนี่ยรอบเปลี่ยนเราอาจจะเร็วขึ้นมาหน่อยอาจจะเร็วขึ้นมาอีกสักครึ่งปีหรือปีนึงอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็อาจจะเปลี่ยนได้แล้วเพื่อทำให้ยางของเราเนี่ยสามารถใช้งานได้เต็มสมรรถนะที่สุดนะครับก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับสำหรับยางราคาประหยัดที่เน้นในเรื่องของการยึดเกาะถนนที่ดีนะครับมาตรฐานที่ดีคิมว่าตรงนี้ผ่านแล้วคิมให้ Maxxis HT770 รุ่นนี้อยู่3 ดาวครับถือว่าเป็นเกรดกลางๆที่คุณภาพเยี่ยมก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้ลองใช้ดูนะครับยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรีวิวกันขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ